ผ่นเปลือกโลกทวีปเมื่อแผ่นเปลือกโลกทวีปเคลื่อนที่แยกออกจากกันจะเกิดหุบเขาทรุดและเมื่อทางน้ำหรือแม่น้ำไหลลงสู่หุบเขาทรุดจะทำให้เกิดเป็นทะเลสาบในขณะที่หุบเขาทรุดตัวต่ำลงเรื่อยๆจนต่ำกว่าระดับน้ำทะเลน้ำทะเลจะไหลเข้าสู่หุบเขาทรุดเกิดเป็นทะเลตื้นและแคบซึ่งสามารถขยายตัวกว้างขึ้นและลึกขึ้นเกิดเป็นแอ่งมหาสมุทรใหม่ได้